duckling รักนะเป็ดโง่ตอน Perfect Match ตอนอวสานเฮ้ยผู้หญิงว่ะเฮ้ยผู้หญิงเหรอจูคนสวยพี่ขอโทษนะที่พี่ปากไม่ดีใส่น้องปล่อยเดี๋ยวเราไปส่งไงจูเราบอกให้ปล่อยไงเฮ้ยถึงเราจะซื้อมือเราไม่ง่ายนะเว้ยเฮ้ยพี่เสือคบกับหนูนะขอคิดดูก่อนแล้วกันรีบตอบตกลงมาเดี๋ยวนี้เลยนะหนูมีแฟนแล้วค่ะมีแฟนแล้วไม่มีตอนไหนลูกทำไมไม่เห็นรู้เรื่องเลยนี่ไงจ้าลีโอลูกชายคุณป้าจิกหมอนพร้อมกันวันอาทิตย์ 20:00 นทาง GMM 25